สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูรุ่นใหญ่กันหน่อยนะครับรุ่นนี้น่าจะยากมากๆเลยนะครับก็อยากจะลองดูหน่อยคิดว่าจะไหวไหมไหวไม่ไหวก็ลองดูครับอย่างน้อยๆก็ได้เปิดดูข้างในเครื่องเขาจะเป็นยังไงนะครับเครื่องนี้มาในอาการที่บอกว่าขดลวดมิกนี่ไม่หมุนนะครับน่าจะประมาณนี้นะคือสั่งไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ฟีดไม่หมุนอะไรประมาณนี้นะครับมอเตอร์เสียไหมผมก็ไม่แน่ใจครับก็ลองดูครับลองดูว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆครับส่งมาให้ผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับการขนส่งครับขั้วหักขั้วแตกขั้วหักเลยคงต้องเพิ่มงานอีกแล้วละครับงานนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงเราจะทำยังไงหลังจากที่ผมถอดฝาเครื่องออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะพบข้างในนะครับข้างในทั่วไปนะลองดูครับว่ามีอะไรบ้างก็จะเริ่มจากล่างสุดนะครับเนี่ยล่างสุดอาจจะมืดๆหน่อยนะตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นชุดไฟ300ชุด power หลักนะครับไฟ220โวลต์ก็จะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นคาปาซิเตอร์นะครับเป็นไดโอดบิดแล้วก็น่าจะเป็นวงจรซอฟต์สตาร์ทไหมนะครับรีเลย์ซอฟต์สตาร์ทประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะสันนิษฐานก่อนนะครับจากนั้นก็จะส่งไฟมาเลี้ยงมาที่ชุดนี้ชุดเมนบอร์ดนะครับชุด power board นะตรงนี้จะเป็นชุด IGBT แล้วก็มีไดโอดนะครับก็คาดว่าเป็น IGBT เพราะว่าเราดูจากตรงนี้ครับหม้อแปลง15:15เป็น IGBT นะครับตรงนี้ก็ถ้าเป็นบอร์ดเครื่องเชื่อมทั่วไปก็จะเป็นชุดหลักนะครับชุดหลักตรงนี้ก็คงจะเป็นชุดIIF 4 ตัว1 2 3 4นะครับอันนี้ก็จะเป็น IC ผลิตสัญญาณพันนะครับนอกนั้นก็คงเป็นระบบนู่นนี่นั่นของเขานะครับแล้วมาบอร์ดนี้น่าจะเป็นบอร์ดคอนโทรลในเบื้องต้นก่อนนะครับตรงนี้แหละที่เป็นสวิตช์เลือกระบบด้านหน้านะครับด้านหน้านะจะเลือกระบบติ๊กระบบมิกอะไรต่างๆอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยเลือกตรงนี้นะเลือกตรงนี้นะครับก็จะมีปรับMMA ติ๊กนะครับผมใช้ไม่เป็นหรอกแล้วก็มีปรับแรงดันนะครับแรงดันในการเชื่อมน่าจะเชื่อมในเจ้าตัวมิกนะครับตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้สปีดของขดลวดนะครับที่จะป้อนลวดให้ไวให้ช้านะครับแล้วก็ด้านนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ DC 24 โวลต์นะครับไอชุดนี้นะครับปัญหาก็คือเขามอเตอร์ไม่หมุนนะครับไม่หมุนไม่ฟีดไม่ทำงานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลใส่ลวดเชื่อมนะครับลวดฟักคอไหมนะครับประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องการใช้งานนะเราเรื่องการซ่อมนี่ก็โอ้ยไม่ไหวเหมือนกันครับก็ดูกันไปนะครับคราวนี้เราคงมาต้องไล่ระบบนะครับไล่ระบบทดสอบระบบกันในเบื้องต้นก็เครื่องนี้ผมเคยผ่านมือมาแล้ว1 รอบนะครับมันนานมากเลยนะครับนานมากเลยพอเปิดข้างในดูเพิ่งจำได้นะครับเคยซ่อมอยู่ตอนนั้นน้องเขาเอามาให้ซ่อมนี่จะเป็นโซลินอยด์นะครับโซลินอยด์ด้านล่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะตัวนี้ไหมหรือตัวไหนก็ไม่รู้ครับก็คือมาซ่อมชุดนี้เนี่ยมาซ่อมชุดนี้มีปัญหานะครับตัวที่มันมีปัญหาในคลิปนั้นก็คือตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานที่ต่ออยู่ออฟแอมตัวนี้นะครับก็จะมีระบบสั่งงานจากหน้าเครื่องนะครับจากหน้าเครื่องมาจากหน้าเครื่องตรงไหนก็ขออนุญาตนะครับมึนๆหน่อยตรงนี้จะเป็นสายขดลวดนะครับสายลวดเชื่อมในระบบมิกนะครับ MIG นะตรงนี้2ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ครับเวลาที่เรากดสวิตช์ก็มอเตอร์จะทำงานแล้วก็ฟีดลวดออกมานะครับแล้วก็เชื่อมประมาณนี้นะ2ตัวนี้ครับซึ่ง2ตัวนี้มาต่ออยู่ด้านบนครับวิ่งปื๊ดขึ้นมาตรงนี้นะครับวิ่งมาที่สายสีดำสีแดง2เส้นนี้ครับไอตัวนี้นะไอตัวนี้แหละครับที่จะสั่งหน้าเครื่องเนี่ยสั่งให้ทำงานนะพอเรากดปั๊บมอเตอร์ก็จะหมุนครับมอเตอร์ก็จะหมุนมาที่ขั้วตรงนี้นะครับเนี่ยขั้วหมายเลขตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้จะจ่ายไฟ24 โวลต์ครับลงไปที่มอเตอร์นะครับก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวฟีดลวดนะครับเนี่ยปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับกดฟีดลวดมอเตอร์ก็จะหมุนเป็นอิสระทันทีนะครับเนี่ยหมุนตรงนี้กดมอเตอร์ก็จะปื๊ดอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ก็เราก็ต้องมาทดสอบระบบก่อนนะครับว่าเขาทำงานได้ไหมก็เวลาเรากดลวดกดหน้าตู้ตรงนี้นะครับกดช็อตตรงนี้นะไฟตรงนี้ก็จะจ่ายออกมาครับพอจ่ายออกมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับเราก็จะ
เริ่มการทดสอบตั้งแต่มอเตอร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านทดสอบนะครับแต่คิดว่าบอร์ดนี้น่าจะมีปัญหานะก็ต้องไล่ดูครับชุดนี้แหละชุดแถวๆนี้แล้วครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะมอเตอร์สั่งมอเตอร์ทำงานได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมย้ายมุมกล้องก่อนแล้วกันโอเคครับสิ่งที่ผมจะต้องทดสอบในอันดับแรกก็คือเจ้าตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ฟีดตรงนี้นะซึ่งปกติมอเตอร์ตัวนี้ก็น่าจะเสียยากอยู่ครับก็ลองดูนะก็อันดับแรกนะครับเราทดสอบด้วยโอห์มปี๊ดนะครับโอห์มปี๊ดก็จะขึ้นปี๊ดเลยนะครับประมาณ 8-9 โอห์มซึ่งผมกลัวเหมือนกันว่าช็อตไหมนี่ครับเนี่ยขึ้น2โอห์มนะครับต่ำมากเลยนะ2โอห์มเนี่ยประมาณนี้ครับขึ้น2โอห์มหรือ 1.9 โอห์มนะอันนี้คือตัวมอเตอร์นะครับแต่ทดสอบแบบนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับจ่ายไฟเลยนะครับจ่ายไฟเข้าไปนะจะเป็นยังไงนะครับมอเตอร์ตัวนี้ก็มีขั้วบวกขั้วลบของเขานะครับแต่ว่าผมจะจ่ายไฟผมไม่รู้ขั้วว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับก็จ่ายไฟสัก5โวลต์ก็ได้นะครับ5โวลต์ก็ทำงานได้อยู่ก็ลองดูครับเขาว่าได้ยินว่าเขาใช้กระแสนะครับใช้กระแสในการขับเคลื่อนเท่านั้นนะครับสำคัญที่ตัวกระแสก็ผมลองดูนะครับผมจะปล่อยลบเข้าไปตรงนี้นะครับปล่อยลบไปบวกเข้าไปเลยจะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานไหมนะครับถ้าไม่ได้ยินก็ช็อตนะครับหรือว่าตัวซัพพลายผมมีปัญหานะครับก็อาจจะช็อตไปประมาณนี้นะอย่าลองดูนะครับจะยากหน่อยทดสอบก่อนเลยนะครับอันนี้ไฟ5โวลต์นะครับลองดูนะ3 2 1นี่ครับน่าจะได้ยินเสียงนะเสียงตรงนี้ครับตัวนี้หมุนละเนี่ยตัวนี้หมุนละน่าจะพอมองเห็นนะครับผมจะเร่งไฟขึ้นสัก5โวลต์6โวลต์นะครับ7 8 9 10 11นี่ครับก็โอเคนะเปิดแรงไม่ได้นะครับเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวอาจจะร้อนมีปัญหานะครับมอเตอร์ไม่เสียครับมอเตอร์ไม่เสียแล้วคราวนี้เราก็มาทดสอบในส่วนของระบบสั่งงานนะครับระบบสั่งงานก็คือระบบนี้นะครับเราถอดมอเตอร์ออกไปก่อนหรือใส่ไปเลยก็ได้ประมาณนี้เราจะได้รู้ว่ามอเตอร์ทำงานได้ไม่ได้นะครับระบบนี้เราจะช็อตหน้าเครื่องนะครับเราก็จะมีสายต่อช็อตหน้าเครื่องซึ่งเอาสายตัวเนี้ยก็อยู่ตรงนี้อยู่ชุดแดงชุดดำตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ย้ำนะเป็นการไล่วงจรที่ใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ผมมาสรุปนะครับแต่ถ้าใครอยากจะไล่ดูคราวนี้โอเคเดี๋ยวเราลองไล่ไปดูนะครับก็ใช้สายเสียบเข้าไปที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้นะจะมีสายเสียบของเขานะครับเสียบสายเข้าไปเสียบสายมิเตอร์นะระวังหักด้วยนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วนะจากนั้นครับเขาจะวิ่งมาตรงนี้แหละวิ่งมาตรงนี้เราก็ใช้โอห์มปี๊ดธรรมดาครับลองเช็คดูเนี่ยครับตัวนี้นะตัวนี้ครับแล้วก็ตัวดำครับอีกข้างหนึ่งนะครับเนี่ยเราใช้โอห์มปี๊ดให้เกิดประโยชน์นะครับตัวนี้นะโอเคก็คือคู่นี้ครับคู่นี้นะส่วนคู่นี้ครับคู่ไอ้ดำตัวเนี้ยเป็นตัวฟีดเลยนะครับสั่งให้มอเตอร์หมุนอัตโนมัติเลยนะครับเวลาเราดึงลวดออกมาเราก็กดเช็คว่าเขาใช้งานได้ไม่ได้นะครับลองดูนะนี่ครับกดปั๊บมอเตอร์จะหมุนนะครับหมุนฟีดลวดออกมาโอเคทำงานได้นะก็สวิตช์ทำงานได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราจะมาตรวจเช็คคราวนี้ว่ามีแรงดันออกไหมเนี่ยแรงดันตรงนี้ครับแรงดันที่จะส่งไปเลี้ยงมอเตอร์24โวลต์ซึ่งคงไม่มีอยู่แล้วนะครับถ้ามีมอเตอร์ต้องหมุนละลองดูครับผมก็จะช็อตสายตรงนี้นะครับช็อตสายตรงนี้หรือว่าเรากดฟีดตรงนี้เลยก็ได้ก็จะมีค่าเท่ากันหรือระบบฟีดอาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้แล้วก็ลองทั้ง2อย่างนะครับสายตรงนี้ผมก็จะจับช็อตหากันนะเนี่ยเอาตัวนี้ช็อตเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะตัวนี้ช็อตนะครับมิเตอร์เสียบช็อตเข้าหากันเท่านั้นเองช็อตด้วยวิธีนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลำบากหน่อยโอเคเดี๋ยวกดตรงนี้ไปก่อนนะครับเปิดเลยนะตอนนี้เปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วตอนนี้เครื่องทำงานนะครับเครื่องทำงานแล้วนะครับผมกดเลือกมาที่มิกนะครับกดมาที่มิกนะกดฟีดครับคราวนี้เนี่ยเงียบนะครับแรงดันก็ไม่ขึ้นอะไรกดฟีดก็เงียบนะครับนี่เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวปิดเครื่องนิดนึงเมื่อกี้ต่อสายลำบากครับต่อสายลำบากตรงนี้ผมดึงนี้ออกเลยนะดึงนี้ออกเลยนะครับ
ดึงออกแล้วเราก็ช็อตตรงนี้ได้เลยครับผมจะทำการช็อตเลยนะเปิดเลยนะครับเปิดปั๊บช็อตตรงนี้ก็คือเรากดจากหน้าเครื่องนะครับตรงนี้นะช็อตเข้าไปนะครับจะได้ยินเสียงดังติ๊กหนึ่งนะครับเอาออกนะครับโซลีนอยด์ข้างล่างทำงานนะคะทำงานปกตินะเนี่ยครับเขาทำแล้วเขาก็หยุดอยู่กับเรื่องระบบแก๊สเขาด้วยนี่ครับแต่อันเนี้ยไม่ขยับเลยนะผมช็อตด้านตู้ด้านนี้บ้างด้านนี้มอเตอร์ต้องหมุนครับไฟ24โวลต์ต้องเกิดตรงนี้ผมช็อตตรงนี้นะเนี่ยครับทำงานแล้วเวลาเขาสั่งงานครับคราวนี้เขาสั่งงานนี่เขาจะสั่งงานไอ้2ตัวนี้ช็อตกันปั๊บเขาจะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะเป็นชนิด PNP นะครับขา B กับขา E เนี่ยจะเท่ากันนะครับ B กับ E เท่ากันเมื่อไหร่ที่เราสั่งงานมาเนี่ยขา C จะมีไฟถ่ายลงมาด้านนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเขียนวงจรให้ดูอีกทีนึงจากนั้นเขาก็จะส่งมาที่ IC ตัวนี้นะครับ Op amp รับขาน R นะครับ Op amp ตัวนี้ก็จะสั่งมาที่ IC ตัวนี้ครับสั่งให้โซลีนอยด์หรือว่ารีเลย์ชุดเนี้ยทำงานนะครับน่าจะชุดนี้แหละไม่ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับสั่งให้ทำงานเดี๋ยวลองดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงก็จะมีคลิปนะเราก็สามารถดูคลิปได้อันนี้คือลบนะอันนี้เป็นลบใส่เข้าไปนะครับลองเปิดดูครับคราวนี้รีเลย์ตรงนี้จะเป็นไฟของไฟมาเลี้ยงรีเลย์นะครับ2ขั้วนี้เข้ารีเลย์ออกรีเลย์อะไรประมาณนี้นะครับเราลองเช็คดูนะเราเช็คว่ารีเลย์มีไฟไม่มีไฟเลี้ยงนะครับเราก็จะเช็คก่อนลองดูนะเปิดเลยนะครับเปิดปั๊บขั้วรีเลย์2ขั้วนะครับไอ้เหลืองๆตรงนี้นะเช็คปั๊บจะมีไฟมาประมาณ28โวลต์นะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยมีไฟ28โวลต์ตอนนี้รีเลย์ยังไม่ทำงานครับผมจะสั่งให้รีเลย์ทำงานลองดูนะถ้าสั่งแล้วให้รีเลย์ทำงานตัวนี้จะหายเป็นตกเป็น0นะครับเนี่ยเป็น0แล้วนะอันนี้สั่งแล้วนะครับไฟก็ตกไปทำงานนะครับอีกขั้วหนึ่งของรีเลย์จะเป็นน่าจะเป็นไฟเข้าไฟจะไม่ตกเวลาที่รีเลย์ทำงานไฟจะไม่ตกนะครับต้องไปดูเพิ่มเติมการเทสรีเลย์นะผมเทสรีเลย์นะ3 2 1ปึ๊กเข้าไปนะครับไฟตรงนี้จะไม่ตกคราวนี้เราอยากเช็คคอมรีเลย์ครับเช็คง่ายๆก็คือเช็คคอมเข้าไปตรงนี้เลยอันนี้ไฟเข้าอันนี้ไฟออกถ้าเช็คแล้วต้องได้24โวลต์ครับ24หรือ28โวลต์ตามรีเลย์ของเขาตอนนี้เช็คแล้วรีเลย์ไม่มีไฟนะเช็คแล้วรีเลย์ไม่มีไฟเพราะว่าถ้าเราวัดเทียบกาวตรงนี้รีเลย์ตัวนี้จะมีไฟครับเนี่ยแต่รีเลย์ยังไม่ครบวงจรครับตรงนี้สายนี้ยังไม่ครบดินนะยังไม่ครบกราวก็เลยวัดไม่ได้เมื่อไหร่ที่รีเลย์ทำงานครับทำงานปกตินะผมช็อตตรงนี้นะสั่งปึ๊กเข้าไปนี่ครับรีเลย์จะมีไฟขึ้นมาก็แสดงว่ารีเลย์ทำงานแล้วระบบสั่งงานได้ทุกอย่างครับระบบสั่งแล้วแต่ปัญหาเกิดจากตรงนี้ครับคราวนี้ตอนนี้ระบบสั่งมาด้านนี้สั่งมาเสร็จเรียบร้อยสั่งให้รีเลย์ออนครับแต่ไฟ24ที่อยู่จุดนี้ไม่มีมาเนี่ยไฟ24จุดนี้ครับซึ่งไฟ24จุดนี้น่าจะต่ออยู่แถวๆนี้แหละนะครับเราต้องตรวจสอบตรงนี้ดูว่าอะไรที่สั่งไฟ24แล้วก็สั่งให้อาจจะเป็นมอสเฟตนะครับอาจจะเป็นมอสเฟตเข้าขาเกตหรือเป็นทรานซิสเตอร์เข้าขาเบสนะครับขา B นะสั่งให้ตัวนี้เป็นสวิตช์ออนครับออนไฟลงมา24โวลต์สั่งให้ไอ้เจ้าตัวมอเตอร์ทำงานนะครับชุดนี้ครับคงต้องถอดตัวนี้ออกมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ